เมื่อวานก็มีข่าวดีนะสถานการณ์มันเหลือที่แรงหน่อยก็ที่สมุทรสาครนะกับกรุงเทพบางอำเภอรอบๆกรุงเทพคนไปมากันเมืองชนก็ไม่มีคนติดเชื้อมาหลายวันแล้วภาคตะวันออกทีแรกดูน่ากลัวตอนนี้ก็สงบลงพวกเราเริ่มผ่อนคลายนะได้ทางราชการเขาปล่อยให้ทำกิจกรรมได้มากขึ้นนี่เราอย่าประมาทก็แล้วกันโรคนี้มันติดต่อกันง่ายประมาทเมื่อไหร่เราก็แย่มานั้นนะสังเกตดูพวกที่ไปติดเชื้อนะพวกที่มาจากต่างประเทศมาเป็นแรงงานอะไรนะถูกกฎหมายบ้างผิดกฎหมายบ้างแต่คนไทยนะที่ติดส่วนใหญ่ไปสังเกตให้ดีนะเป็นกลุ่มที่มักจะเกี่ยวข้องกับอบายมุขอบายมุขเริ่มแต่พวกกินเหล้าพวกติดสารเสพติดพวกเที่ยวกลางคืนพวกดูการละเล่นต่างๆดูชนไก่ดูชกมวยดูอะไรพวกเล่นการพนันพวกคบคนไม่ดีอะไรแบบนี้พวกถ้าดูให้ดีมันอยู่ในกลุ่มอบายมุขเป็นส่วนใหญ่ถ้าอยู่กับพวกอบายมุขนะมันเจริญยากล่อแหลมที่จะติดโรคง่ายด้วยติดคนเดียวไม่พอนะเข้ามาติดในบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ลูกเด็กเล็กแดงเลยพลอยติดไปด้วยถ้าพวกเรามีศีลนะศีลห้าก็มีธรรมะหลีกเลี่ยงอบายมุขซะไม่ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านในการงานนี่คืออบายมุข6 ข้อทางแห่งความเสื่อมทางเสียหายหลีกเลี่ยงซะก็พัฒนาคุณธรรมของเราขึ้นมามีศีลห้าแล้วก็ฝึกสติฝึกสมาธิฝึกทำความเข้าใจโลกอย่างที่โลกมันเป็น ฆราวาสก็ทำได้นะฆราวาสจะภาวนาให้ได้มรรคได้ผลยังทำได้เลยบางท่านบางองค์นะเป็นฆราวาสถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็เคยมีมาแล้วอยู่ที่เราจะตั้งใจรักษาศีลไหมหลีกเลี่ยงในสิ่งที่เสียหายไหมแล้วก็ค่อยๆฝึกจิตฝึกใจตัวเองทุกวันแทนที่จะฟุ้งซ่านหลงโลกไม่รู้จะจบจากสิ้นก็หันมามีวินัยอยู่กับตัวเองเรียนรู้ตัวเองให้มากๆแบ่งเวลาไว้เลยทุกวันตั้งแต่ตื่นนอนมานะก็พยายามมีสติไว้ตอนตื่นเนี่ยจิตมันขึ้นจากภวังค์จิตมันขึ้นมาก่อนตอนมันขึ้นมาทีแรกมันยังไม่มีร่างกายหรอกนะจิตมันขึ้นมามันกระทบความรู้สึกนึกคิดนะจิตมันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ขยายความรับรู้ออกมาที่ร่างกายถ้าเรามีสตินะเราก็ฝึกของเราทุกวันสติเราก็จะเร็วขึ้น
จิตเริ่มเคลื่อนจากภวังค์นะก็ค่อยๆรู้ขึ้นมามันเปิดสวิตช์ขึ้นมานะมันรับรู้ความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาได้มันทำงานทางใจขึ้นมาได้แล้วแล้วแผ่ขยายความรู้สึกออกไปที่ร่างกายตอนนอนหลับอยู่นะร่างกายเราไม่มีสติเราไม่มีความรู้ตัวมันนอนท่าไหนก็ไม่รู้นะนี่ตอนที่จิตมันตื่นขึ้นมาเนี่ยสังเกตลงไปเลยร่างกายมันนอนอยู่ในท่าไหนนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวานอนหงายนอนคว่ำนอนอ้าปากอย่างนี้นะนอนเหยียดแขนเหยียดขาหรือนอนเรียบร้อยอะไรเงี้ยมันนอนอยู่ในท่าไหนนะตื่นมาปุ๊บรู้เลยเนี่ยพยายามฝึกตัวเองให้สติมันทำงานตั้งแต่ตื่นไม่ใช่ตื่นมานะก็บิดขี้เกียจบิดไปบิดมาอยู่งั้นหรือคิดอะไรเลื่อนลอยไปต้องพยายามฝึกตัวเองให้สติมันรวดเร็วระลึกรู้กายระลึกรู้ใจของตัวเองระลึกรู้ได้รวดเร็วขึ้นเราจะเกิดพัฒนาการทางจิตวิญญาณของเราจิตใจเราจะมีคุณภาพสูงขึ้นนี่บางคนบอกว่าตอนตื่นนอนยังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตอนนี้ยังทำไม่ได้วันข้างหน้าก็ทำได้ถ้าฝึกไม่เลิกตื่นนอนมาแล้วยังขี้เกียจอยู่นะรู้ทันใจตัวเองขี้เกียจหรือมันปวดมันเมื่อยมันบิดขี้เกียจเห็นร่างกายมันบิดเนี่ยอันนี้ตอนขณะที่ตื่นแท้ๆเราดูไม่ทันเราก็ดูขณะถัดมานี่ตื่นมาพักหนึ่งแล้วยังนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนี้มีสติรู้ลงไปจิตใจมันอ่อนแอขี้เกียจขี้คลานยังติดในความสุขจากการนอนอยู่อะไรอย่างนี้มีสติรู้ไป ตรงนี้ยังรู้ไม่ทันรู้ที่มันหยาบกว่านั้นอีกนอนคิดว่าวันนี้วันอะไรนะวันเสาร์แหมสบายนอนให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใจมันขี้เกียจรู้ว่าขี้เกียจตื่นมาแล้วนึกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะก็ยังนอนสบายอยู่แต่นึกอีกทีหนึ่งให้วันนี้วันจันทร์แล้วนะตกใจว่าจะไปทำงานทันไม่ทันมัวแต่นอนนะรู้ทันใจที่มันตกใจขึ้นมาเนี่ยหัดรู้เป็นช็อตไปนะเป็นขณะไปเรื่อยๆใจมันตกใจก็รู้ใจมันขี้เกียจก็รู้ใจมันสบายใจก็รู้หัดรู้ความรู้สึกของตัวเองไปเรื่อยๆความรู้สึกทางใจมันเป็นนามธรรมนะใช้ทำวิปัสสนากรรมฐานได้แต่เรื่องราวที่คิดนะไม่ใช่รูปธรรมไม่ใช่นามธรรมนะเรื่องราวที่คิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้เรื่องอารมณ์บัญญัติเอาไปทำวิปัสสนาไม่ได้ทำสมถะได้อย่างเราคิดพิจารณาร่างกายผมขนเล็บฟันหนังไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเลยคิดไปนะอันนี้ใจมันสงบได้แต่ทำวิปัสสนาจริงๆนะต้องดูกายต้องดูใจของตัวเองดูกายเป็นของดูยากนะไม่ใช่ดูง่ายๆหรอกดูกายที่จริงก็ยังง่ายอยู่แต่ดูให้เห็นรูปนี่ยากสิ่งที่ประกอบกันเป็นร่างกายเราจริงๆเป็นรูปดินรูปน้ำรูปลมรูปไฟอะไรมีช่องว่างเป็นที่รูปเข้าไปตั้งอยู่สเปซเป็นที่ตั้งของวัตถุก็มีรูปละเอียดลงไปอีกหลายอย่างจะดูให้เห็นรูปจริงๆยังพอดูได้นะอย่างเรารู้สึกเนี่ยลองจับดูนะมันมีความแข็งอยู่นะส่วนที่แข็งนะเรียกว่าเป็นรูปดินแข็งเราลองจับไปเนี่ยตรงนี้อุ่นเนี่ยตรงนี้เย็นทำไมในร่างกายเรา
บางที่อุ่นบางที่เย็นตรงที่มันอุ่นนะมันมีธาตุไฟเยอะตรงที่มันเย็นนะธาตุไฟมันน้อยธาตุไฟก็อาศัยร่างกายอาศัยเลือดอาศัยอะไรอยู่ด้วยนะไฟก็อยู่ในน้ำก็ได้อย่างเลือดเราเป็นสัตว์เลือดอุ่นช่วงไหนส่วนไหนของร่างกายที่เลือดไปเลี้ยงน้อยนะก็เย็นเย็นขึ้นมาเนี่ยดูธาตุไม่ใช่ดูง่ายนะดูไม่ใช่ง่ายๆเลยพุทธเจ้าเลยไม่ได้สอนให้ดูธาตุตรงๆนะทีแรกท่านสอนให้ดูกายก่อนในกายานุปัสสนาดูร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าร่างกายยืนเดินนั่งนอนร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือดูร่างกายเป็นปฏิกูลอสุภะนะตรงนี้ท่านสอนไว้เหมือนกันอยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานงั้นในสติปัฏฐานสี่เนี่ยไม่ได้ไปทำวิปัสสนาได้ทั้งหมดนะบางอย่างเป็นเรื่องของสมถะ อย่างดูร่างกายเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของการทำสมถะพิจารณาร่างกายเป็นปฏิกูลอสุภะมันก็ข่มราคะได้เอาไว้ข่มกิเลสมีสมาธิขึ้นมามันข่มกิเลสได้หรือดูลึกลงไปนะเห็นถึงธาตุตัวธาตุเนี่ยไว้ทำวิปัสสนาได้ในกายานุปัสสนาเนี่ยจะมีบัพพะหนึ่งหมวดหนึ่งอะที่เรื่องของธาตุนี่บางอย่าง ในกายานุปัสสนาเนี่ยบางอย่างไว้ทำสมถะบางอย่างไว้ทำวิปัสสนาได้บางอย่างทำได้ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาอย่างอานาปานสติเนี่ยใช้ทำสมถะก็ได้ใช้ทำวิปัสสนาก็ได้เราหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกอะไรใจไม่หนีไปที่อื่นเลยใจอยู่กับการหายใจรู้สึกหายใจอยู่รู้สึกอยู่อย่างนั้นนะอันนี้ได้สมาธิถ้าเดินวิปัสสนา หายใจไปแล้วเราก็เห็นนะนั่นยังเย็นอยู่เสียงแหบเวลาเราหายใจไปนะเราเห็นร่างกายหายใจร่างกายไม่ใช่ตัวเราร่างกายไม่ใช่ของเราอะไรเนี่ยถ้ามันเห็นนะไม่ใช่แค่คิดนะอย่างนี้มันก็ขึ้นวิปัสสนาได้ละใช้การหายใจนะฉะนั้นอานาปานสตินะมันครอบคลุมทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาได้เป็นกรรมฐานที่ยอดเยี่ยมมากแต่เล่นยากมากครูบาอาจารย์ฝ่ายปริยัติบางท่านอาจารย์อภิธรรมบางท่านท่านสอนว่าอานาปานสตินั้นเป็นกรรมฐานของมหาบุรุษระดับพระพุทธเจ้าเล่นอะไรเงี้ยพวกเราเล่นเต็ม16ขั้นเล่นไม่ไหวเราก็เล่นตื้นๆหน่อยอย่างหายใจไปรู้สึกไปเห็นร่างกายที่หายใจอยู่เป็นของถูกรู้ถูกดูอะไรเงี้ยอย่างเนี้ยพอจะทำได้นะทำถึงอานาปานสติเต็มสูตรเลย16ขั้นนะยากมากที่จะทำลูกศิษย์หลวงพ่อที่ทำอยู่ตรงนี้ก็มีแกบอกกว่าจะผ่านจุดที่ลมหายใจระงับนี่แกฝึกอยู่9 ปีฝึกไม่ใช่ง่ายๆนี่ส่วนใหญ่พวกเราทำอย่างนั้นไม่ได้เราทำเท่าที่เราทำได้กรรมฐานมีตั้งเยอะตั้งแยะรู้จักพลิกแปลงเอานี่ดูกายในกายานุปัสสนาเนี่ยมีทั้งสมถะมีทั้งวิปัสสนาบางอย่างเป็นวิปัสสนานะบางอย่างเป็นสมถะบางอย่างเป็นทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาในเวทนานุปัสสนาดูเวทนาความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ความรู้สึกสุขทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์บางอย่างก็ต้องมีสิ่งเร้านะบางอย่างไม่ต้องมีสิ่งเร้าพ
ภาษาบาลีก็เรียกมีอามิตรไม่มีอามิตรมีสิ่งเร้าเช่นต้องได้เห็นรูปสวยๆอย่างเงี้ยถึงจะมีความสุขขึ้นมาต้องได้ยินเสียงเพราะๆถึงจะมีความสุขขึ้นมาอะไรเงี้ยนี่ต้องอาศัยสิ่งเร้าหรือเห็นรูปอย่างนี้แล้วเกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ยินเสียงอย่างนี้มีความทุกข์ขึ้นมาคิดเรื่องนี้มีความสุขขึ้นมาคิดเรื่องนี้มีความทุกข์ขึ้นมาเรียกว่ามีอามิตรมีสิ่งเร้าสุขทุกข์เฉยๆบางอย่างไม่มีโดยเฉพาะตัวสุขกับตัวอุเบกขาถ้าระดับเข้าฌานเนี่ยไม่มีสิ่งเร้าเราเข้าฌานไปจิตใจมีความสุขจิตใจเป็นอุเบกขาเนี่ยตามระดับของฌานในฌานที่1 2 3เนี่ยยังมีความสุขอยู่ในฌานที่4 5 6 7 8เนี่ยมันเป็นอุเบกขาตรงนี้ไม่มีสิ่งเร้าคือไม่มีอารมณ์ที่เป็นกามคุณอารมณ์นะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมายั่วแล้วจิตมันสงบของมันเองมีความสุขของมันเองอย่างที่พวกเราภาวนานะหัดรู้สึกตัวหัดอะไรไปนะอยู่ๆมันมีความสุขผุดขึ้นมามันขึ้นมาเองนะพวกเราเคยเจอไหมเราอยู่เฉยๆเนี่ยนะเราก็รู้สึกตัวของเราไปธรรมดาเนี่ยอยู่ๆความสุขมันผุดขึ้นมาอันนี้เรียกว่าเป็นความสุขที่ไม่มีอามิตรไม่มีสิ่งเร้าความสุขเกิดขึ้นเราก็รู้นะความทุกข์เกิดขึ้นเราก็รู้ความไม่สุขไม่ทุกข์เกิดขึ้นเราก็รู้เนี่ยค่อยรู้ไปเรื่อยๆตัวเวทนาเนี่ยมันจะสอนเราให้เห็นไตรลักษณ์ถ้าเรารู้สุขรู้ทุกข์รู้ไม่สุขไม่ทุกข์ที่มันเกิดดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราทำวิปัสสนาได้อย่างสบายๆเลยแค่นี้ก็ทำวิปัสสนาได้แล้วจิตใจเรามีความสุขขึ้นมาเรารู้จิตใจเรามีความทุกข์ขึ้นมาเรารู้จิตใจไม่สุขไม่ทุกข์เรารู้ฝึกไปเรื่อยจิตทุกดวงจะต้องประกอบด้วยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นการดูเวทนาเนี่ยสามารถทำได้ตลอดมีจิตมันก็มีเวทนาอยู่มันจะผุดขึ้นมานะจิตดวงนี้มีความสุขจิตดวงนี้มีความทุกข์จิตดวงนี้เฉยๆเนี่ยเราทำกรรมฐานอะไรไม่เป็นนะเราก็นั่งอ่านจิตใจของตัวเองไปจิตใจเรามีความสุขเราก็รู้จิตใจเรามีความทุกข์เราก็รู้จิตใจมันเฉยๆเราก็รู้บ่อยๆรู้เรื่อยๆไปรู้เนืองๆนะภาษาสมัยรัชกาลที่5ที่ท่านแปลสติปัฏฐานจากบาลีเป็นไทยกันนะท่านใช้คำว่ารู้เนืองๆตามเห็นเนืองๆตามเห็นเนืองๆเห็นความสุขเกิดขึ้นเห็นความทุกข์เกิดขึ้นเห็นความไม่สุขไม่ทุกข์เกิดขึ้นเห็นความสุขดับไปความทุกข์ดับไปความไม่สุขไม่ทุกข์ดับไปนะตัวที่เราเห็นสภาวะนะความสุขมันผุดขึ้นมาเรารู้ทันแล้วมันได้ดับไปให้เราดูตรงนี้เราทำวิปัสสนาแล้วนะมันเริ่มเห็นไตรลักษณ์แล้วดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะต่อไปจิตมันสรุปรวบยอดได้ตรงที่เราดูเป็นช็อตไปเนี่ยสัญญามันไปหมายความเป็นไตรลักษณ์ความสุขเกิดขึ้นดูไปแวบเดียวหายไปแล้วความทุกข์เกิดขึ้นดูแวบเดียวมันหายไปแล้วไม่สุขไม่ทุกข์อยู่ชั่วคราวก็หายไปแล้วตัวนี้เราเริ่มที่จะหมายรู้เวทนานะว่ามันไม่เที่ยงตรงที่มันหมายรู้ได้นะมันก็จะเริ่มเดินปัญญาวิปัสสนาได้ละต่อไปมันจะเห็นนะความสุขเกิดแล้วดับความทุกข์เกิดแล้วดับความไม่สุขไม่ทุกข์เกิดแล้วก็ดับตัวนี้เราขึ้นวิปัสสนากรรมฐานได้ไม่ใช่เรื่องยากเลยจริงๆในตำราบอกว่าเวทนานุปัสสนาเนี่ยนะเทียบกับกายานุปัสสนาแล้วยากอันนั้นท่านมุ่งไปที่เวทนาทางกายเวทนาทางกายเนี่ยเล่นยากถ้าไม่ทรงฌานนะอย่างร่างกายมันเจ็บปวดเนี่ยดิ้นเร่าจะให้จิตสงบตั้งมั่นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เวทนาทางใจนะดูง่าย
เพราะเรามีอยู่แล้วเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็เฉยๆตามรู้ตามดูไปจนเห็นเลยว่าสุขมันก็ชั่วคราวทุกข์มันก็ชั่วคราวเฉยๆมันก็ชั่วคราวเนี่ยตามรู้ตามดูอย่างนี้บ่อยๆปัญญามันจะเริ่มเกิดนะเวทนาทั้งหลายเกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นจิตที่เกิดร่วมกับเวทนาทั้งหลายนะก็ดับทั้งสิ้นอย่างความสุขกับจิตที่รู้ความสุขมันก็เกิดด้วยกันความทุกข์กับจิตที่รู้ความทุกข์มันก็เกิดด้วยกันความเฉยๆกับจิตที่รู้ว่าเฉยๆมันก็เกิดด้วยกันมันจับคู่กันระหว่างจิตกับสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตคู่กันไปนี้พอเรามาภาวนาเราใช้ตัวเวทนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตเราใช้ตัวเวทนานี่แหละมาทำกรรมฐานใช้เป็นอารมณ์กรรมฐานได้เพราะฉะนั้นเราคอยรู้เท่าทันจิตใจตนเองนะจิตใจเราสุขเราก็รู้จิตใจเราทุกข์ก็รู้จิตใจเราเฉยๆก็รู้อย่างตอนเราฟังข่าวอย่างนี้เราฟังข่าวว่าโอ้จะเริ่มผ่อนคลายแล้วให้เราทำมาหากินได้ปกติแล้วได้ยินหัวข้อข่าวก็ดีใจพอลงรายละเอียดอ้าวของเรายังทำไม่ได้กิจการของเรานะคืออะไรสมมติอาบอบนวดนะหรือเป็นคาราโอเกะผับบาร์ในพื้นที่ซึ่งยังควบคุมเข้มแข็งเข้มงวดอยู่อะไรเงี้ยยังทำไม่ได้ทีแรกนึกว่าทำได้ดีใจพออ่านข่าวเพิ่มทำไม่ได้นะกลายเป็นเสียใจแล้วทุกข์ขึ้นมาแล้วกลุ้มใจแล้วว่าตายแล้วหลงดีใจนึกว่าจะทำมาหากินได้ยังทำไม่ได้อีกเนี่ยเราเฝ้ารู้นะเวลาเรากระทบอารมณ์กระทบเรื่องราวต่างๆเกิดความสุขขึ้นมาเรารู้มีการกระทบอันใหม่มาอีกความสุขดับไปแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นมาแทนเราก็คอยรู้เนี่ยคอยวัดใจของตัวเองไปเรื่อยใจสุขก็รู้ใจทุกข์ก็รู้ใจเฉยๆก็รู้เนี่ยฝึกรู้ฝึกดูอย่างนี้เรื่อยๆไปสุดท้ายมันก็จะเห็นนะความสุขความทุกข์ซึ่งเป็นอารมณ์เนี่ยก็เป็นของเกิดดับจิตที่เป็นคนไปรู้ความสุขความทุกข์มันก็เกิดดับเหมือนกันทั้งจิตทั้งอารมณ์นะเกิดดับไปพร้อมๆกันนะมีจิตก็ต้องมีอารมณ์มีอารมณ์ก็มีจิตเกิดด้วยกันดับด้วยกันนะเราจะเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยๆจะเห็นแต่ของเกิดดับเนี่ยเวทนานะทางใจดูง่ายนะคอยรู้สึกไปเรื่อยๆเป็นของง่ายๆแต่เวทนาทางกายยากควรจะเล่นฌานก่อนถ้าเข้าสมาธิเข้าฌานได้อะไรนะร่างกายมันเจ็บปวดหนักหนาสาหัสนะจิตแยกออกมาเป็นคนดูไม่ไหลเข้าไปรวมแต่ถ้าอยากลองฝึกดูก็ทำได้ตอนทำฟันนะตอนทำฟันนะมันเจ็บขึ้นมาดูซิจิตมันไหลเข้าไปรวมกับความเจ็บไหมหรือมันยังเป็นคนดูอยู่ได้ถ้ามันยังเป็นคนดูไม่ได้แสดงว่าตอนจะตายเนี่ยถ้าเจ็บหนักขึ้นจริงๆสู้ไม่ไหวหรอกถ้าสู้ไม่ไหวทำยังไงเกิดเจ็บหนักจะตายแล้วภาวนาก็ยังไม่เก่งทำอะไรไม่ได้พุทโธไปเรื่อยๆคิดถึงพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆถึงไงตายไปก็ยังไปสุคติได้เนี่ยธรรมะเอาใจนะมีหลายระดับอย่างอินทรีย์อ่อนๆเนี่ยก็คอยคิดถึงพระพุทธเจ้าไว้คิดเรื่อยๆไปอินทรีย์เราแข็งเราก็แยกธาตุแยกขันธ์ดูความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งนะร่างกายส่วนหนึ่งความเจ็บปวดส่วนหนึ่งจิตเป็นอีกส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ฝึกอย่างนี้ได้ต้องมีสมาธิพอก็แนะนำว่าให้ทำสมาธิซะก่อนแล้วมาดูกายดูเวทนาจะทำได้ง่ายถ้าไม่มีสมาธิมาดูกายดูเวทนาเดี๋ยวก็สติแตกนะกรรมฐานแตกใช้ไม่ได้แต่การดูจิตดูใจนะมันดูง่ายๆนะเริ่มแต่เวทนาทางใจนะไม่ต้องเข้าฌานหรอกใจเราสุขเรารู้ใจเราทุกข์เรารู้ใจเราเฉยๆเรารู้เฝ้ารู้เฝ้าดูไปถ้าขืนไปเข้าฌานก่อนนะเวลาจิตมันมีความสุขอยู่ในฌานสุขอยู่ตั้งหลายวันนะหรือมันเฉยๆเป็นอุเบกขาทำเป็นเข้าฌานยิ่งอยู่หลายวันเลยนะบางทีอยู่ได้7 วันนะเพราะฉะนั้นไม่เห็นเกิดดับมันคงที่นานเลยงั้นเวทนาถ้ากรรมฐานเนี่ยถ้าดูจิตดูใจนะไม่จำเป็น
ต้องเริ่มจากการเข้าฌานก่อนถ้าเข้าฌานก่อนดูยากซะอีกนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนซึ่งเข้าฌานไม่เป็นก็ฝึกสมาธิขั้นต้นสมาธิขั้นต้นคือคณิกะสมาธิยังไงก็ต้องมีสมาธินะไม่ว่าจะดูกายหรือดูจิตแต่ดูกายเนี่ยถ้าได้อุปจาระได้อัปปนาสมาธิแล้วดูง่ายดูเวทนาทางกายเนี่ยนะถ้าได้อุปจาระได้อัปปนาสมาธิก็จะดูง่ายแต่ดูจิตดูใจนะกระทั่งดูเวทนาทางใจนะใช้คณิกะสมาธิเอาเป็นขณะไปคอยรู้ไปเรื่อยๆนะอันนี้สำหรับคนที่อยากดูเวทนาแต่ดูเวทนาทางกายไม่ไหวเราหัดดูเวทนาทางใจเป็นกรรมฐานที่ง่ายมากเลยมีอยู่3ตัวอย่างนะไม่ได้ดูอะไรเยอะเลยนะใจขณะนี้สุขหรือทุกข์หรือเฉยๆแค่รู้เท่านั้นเองไม่ต้องคิดว่าตอนนี้สุขหรือทุกข์หรือเฉยมีความสุขเกิดขึ้นในใจรู้ทันมีความทุกข์เกิดขึ้นในใจรู้ทันใจเราเฉยๆรู้ทันนะให้ความรู้สึกมันเกิดก่อนแล้วก็ค่อยรู้เอาไม่ต้องไปเที่ยวหาว่าเอ๊ะตอนนี้สุขหรือทุกข์วะอย่างเงี้ยตอนนั้นไม่มีสติหรอกหายังไงก็ไม่เจอหรอกกำลังฟุ้งซ่านอยู่ไม่มีสติโมหะคือตัวอุทธัจจะตัวความฟุ้งซ่านกำลังเกิดอยู่เพราะงั้นอย่างเวลาที่เราจะภาวนาเราจะดูจิตดูใจแล้วเราเที่ยวสายนะไหนจิตเราเป็นยังไงจิตตอนนี้เป็นยังไงสุขหรือทุกข์หรือเฉยหรือว่าโลภหรือไม่โลภโกรธหรือไม่โกรธหลงหรือไม่หลงเที่ยวหาจิตฟุ้งซ่านในขณะที่จิตฟุ้งซ่านคือจิตมีโมหะยังไงก็ไม่มีสติเพราะมีกิเลสยังไงก็ไม่มีปัญญาเพราะโมหะกับปัญญานั้นเป็นศัตรูกันหัวหน้าโมหะคือตัวอวิชชาหัวหน้าของปัญญาเนี่ยในฝ่ายโลกิยะนะในตรงที่เราเห็นตรงนี้จะกระโดดขึ้นโลกุตระเลยคือตัววิชาจะมีวิชาขึ้นมาได้โลกุตระนี่เราค่อยรู้ค่อยดูไปงั้นเวลาใจเราสุขเราก็รู้ใจเราทุกข์เราก็รู้ใจเราเฉยๆเราก็รู้ดูไปอย่างนี้นี่บางคนไม่ชอบรู้สึกโอ้ยไม่สนุกน่าเบื่ออย่างบางคนเป็นขี้โมโหบางคนเป็นขี้โลภเจออะไรอยากได้หมดเลยพวกขี้โกรธขี้โลภอะไรพวกเนี้ยพวกนี้ไม่ชอบดูเวทนาก็มาดูจิตเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยส่วนใหญ่ทำวิปัสสนาได้มีบางตัวใช้ทำสมถะจิตบางดวงเอาไว้ทำสมถะทำง่ายๆเลยคือจิตที่รู้ช่องว่างนะรู้ว่างงั้นเมื่อไหร่ที่เราจ้องลงไปในว่างนะถึงดูจิตอยู่จิตว่างแล้วดูในว่างเนี่ยนั่นสมถะนะอีกดวงหนึ่งที่ใช้ทำสมถะเรียกอากินจัญญายตนะจิตที่ไม่จับทั้งอารมณ์ไม่จับทั้งจิตนะไม่จ้องไม่เพ่งทั้งอารมณ์ไม่เพ่งทั้งตัวผู้รู้นะไม่จับอะไรเลยสักอย่างไม่ยึดไม่ใช่ไม่ยึดไม่เกาะอะไรสักอย่างนะตัวนั้นเอาไว้ทำสมถะน้อมใจไปให้มันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งไม่เกาะไม่เกี่ยวอะไรเลยนี่เป็นสมถะนะงั้นไม่ใช่ดูจิตแล้วจิตทุกชนิดทำวิปัสสนาหมดจิตบางอย่างทำสมถะได้ต้องระมัดระวังงั้นอย่างพวกที่ว่าดูจิตแล้วไปเพ่งความว่างนะอันนี้ไปหลงในสมาธิแล้วหลงสมถะแล้วชื่อว่าอากาสานัญจายตนะแล้วก็ถ้าไปพยายามไอ้โน่นก็ไม่จับไอ้นี่ก็ไม่จับเจออะไรผุดขึ้นมาก็ปัดทิ้งเจออะไรขึ้นมาก็ทิ้งไปเรื่อยๆไอ้โน่นก็ไม่ยึดไอ้นี่ก็ไม่ยึดมีนะสอนกันนะสอนกันอย่างนั้นอันนั้นชื่ออากินจัญญายตนะจะไปหาอากินจัญญายตนะเป็นสมถะอันนี้จิตที่จะเดินวิปัสสนาได้จิตธรรมดานี่แหละไม่ต้องลึกซึ้งอะไรหรอกจิตมันโลภขึ้นมาก็รู้จิตมันไม่โลภก็รู้จิตมันโกรธขึ้นมาก็รู้จิตมันไม่โกรธก็รู้จิตมันหลงขึ้นมาก็รู้จิตมันรู้ตัวขึ้นมาก็รู้จิตมันฟุ้งซ่านก็รู้จิตมันหดหู่ก็รู้เนี่ยเพราะที่เหลือนะ
จิตตานุปัสสนานี่มีทั้งหมด16ตัวนะ8ตัวแรกมีเป็น4คู่เป็น8ตัวอันนี้สำหรับคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ฌานนะไม่ได้สมาธิสูง4ตัวหลังเหมาะกับคนที่ได้สมาธิสูงขึ้นไปคือตั้งแต่ได้อุปจาระหรือไม่อุปจาระอัปปนาหรือไม่อัปปนานะขึ้นไปอย่างนั้นนี่พวกเรามันไม่มีเพราะไม่ต้องไปสนใจมันไม่ต้องไปดูมันดูของที่เรามีนะของอะไรที่เรามีจิตโลภเรามีไหมจิตมีราคะเรามีใช่ไหมอยากโน่นอยากนี่เห็นรูปก็อยากนะเห็นมือถือก็อยากได้เห็นไอ้โน่นเห็นไอ้นี่ก็อยากได้หรือเห็นแล้วก็หงุดหงิดนะเห็นบางอย่างก็หงุดหงิดไหมโทสะขึ้นเนี่ยพอตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจกระทบความคิดนะตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวใจกระทบความคิดมันก็จะเกิดความรู้สึกขึ้นมานะเกิดชอบเกิดไม่ชอบเกิดพอใจไม่พอใจขึ้นมาเดี๋ยวก็เป็นราคะนะรักใคร่พอใจเดี๋ยวก็หงุดหงิดไม่พอใจขึ้นมานี่อย่างถ้าจิตใจเราขี้โลภเห็นอะไรก็ชอบไปหมดเลยอยากได้หมดเลยขี้โลภมากเราใช้ตัวโลภนี่แหละมาทำกรรมฐานนะเล่นมันตัวเดียวนี่เห็นไหมถ้าดูเวทนา3ตัวมี3ตัวเยอะไปดูมันตัวเดียวนี่แหละตอนนี้ใจเราโลภหรือใจเราไม่โลภดูแค่นี้เองมี2ตัวเองนะเหลือ2ตัวเองใจโลภกับใจไม่โลภใจหรือถ้าเป็นคนขี้โมโหนะเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หงุดหงิดเดี๋ยวก็รำคาญอะไรนะหรือเดี๋ยวก็อิจฉาอะไรพวกนี้นี่ตระกูลของโทสะนะถ้าใจเรามีโทสะบ่อยเราใช้โทสะนี่แหละมาทำกรรมฐานอยู่ในจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเราก็จะเห็นเลยเดี๋ยวจิตก็โกรธเดี๋ยวจิตก็ไม่โกรธนะโกรธปุ๊บพอเรารู้ทันว่าโกรธมันก็ไม่โกรธนะเกิดดับเกิดดับเกิดดับต่อไปเรื่อยๆหัดรู้บ่อยๆหัดรู้เรื่อยๆไปนะสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นวิปัสสนาและทำวิปัสสนาได้จะเห็นนะจิตโลภก็ไม่เที่ยงเว้ยจิตโลภนี้เราไม่ได้เจตนาโลภมันก็โลภของมันได้เองเป็นอนัตตาเนี่ยอย่างนี้ถ้าเห็นอย่างนี้นะก็เรียกว่าขึ้นสู่วิปัสสนากรรมฐานแล้วเห็นความจริงคือเห็นไตรลักษณ์แล้วจิตโลภพอเรามีสติรู้ทันอ้าวดับไปเฉยๆเลยนะเราไม่ได้ดับจิตโลภนะแต่ทันทีที่สติเกิดนะจิตโลภมันดับของมันเองนะเพราะอะไรเพราะจิตโลภเนี่ยเป็นจิตอกุศลทันทีที่จิตเกิดสติจิตที่เป็นอกุศลนั้นได้ดับไปเรียบร้อยแล้วได้เกิดจิตที่เป็นกุศลขึ้นแทนแล้วเพราะฉะนั้นเวลาจิตมันโลภมันโกรธมันหลงมันฟุ้งซ่านมันหดหู่เนี่ยไม่ต้องนั่งแก้นะไม่ต้องนั่งแก้นะขอให้มีสติตัวจริงเกิดขึ้นเท่านั้นแหละรู้อย่างที่มันกำลังเป็นเห็นอย่างที่มันกำลังเป็นนั่นแหละกิเลสมันดับเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราภาวนาเนี่ยเราไม่ได้ภาวนาแล้วดับกิเลสนะแต่กิเลสมันดับเองเพราะสติมันเกิดนะเนี่ยสังเกตให้มันละเอียดลงไปถ้าเราไปเห็นว่ากิเลสโทสะเกิดเราไปจ้องหาทางดับมันในส่วนมันดับไปแทนที่จะเห็นไตรลักษณ์นะมันจะเห็นอัปปลักษณ์แทนจะเห็นว่ากูเก่งเว้ยนะจิตโกรธขึ้นมากูเพ่งพักเดียวก็หายแล้วกูเก่งเว้ยมีกูขึ้นมาแล้วนะมีตัวกูของกูขึ้นมาแล้วเนี่ยแทนที่จะเกิดปัญญานะมันจะเกิดความหลงผิดมากขึ้นมากขึ้นกลายเป็นกูเก่งเพราะฉะนั้นจริงๆไม่มีใครดับกิเลสได้หรอกแต่เมื่อไหร่สติเกิดเมื่อนั้นกิเลสมันดับของมันเองเพราะกิเลสนะจิตที่เป็นอกุศลน่ะมันไม่เกิดร่วมกับจิตที่เป็นกุศลหรอกมันเกิดได้ทีละอย่างตอนไหนจิตเป็นอกุศลตอนนั้นจิตที่เป็นกุศลก็ไม่มีงั้นกำลังโกรธอยู่แล้วสติจะเกิดไหมไม่เกิดหรอกนี่เราบอกก็เรารู้อยู่เนี่ยว่าโกรธนะแล้วทำไมว่าไม่มีสติไอ้นั่นรู้เห็นสวยรู้ส่งเดชไปนะไม่ได้มีสติจริงหรอกถ้ามีสติปั๊บขึ้นมานะกิเลสที่กำลังมีอยู่นะขาดสะบั้นเลยดับทันทีเลยนะกิเลสดับสติเกิดกิเลสดับนะ
จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดเวลานะเกี่ยวเนื่องกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราเป็นคนขี้โลภเราใช้ความโลภของเรานี่แหละมาทำกรรมฐานเห็นไหมเหมือนเรามีขยะอยู่นะเราเอาขยะมารีไซเคิลทำประโยชน์ได้กิเลสของเราเนี่ยเหมือนขยะรู้จักใช้มันก็เป็นประโยชน์อาศัยกิเลสนี่แหละมาทำวิปัสสนากรรมฐานได้คนไหนขี้โลภเราก็คอยดูไปเดี๋ยวจิตโลภเดี๋ยวจิตไม่โลภเดี๋ยวจิตโลภเดี๋ยวจิตไม่โลภดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆต่อไปก็เห็นนะจิตโลภก็ไม่เที่ยงจิตไม่โลภก็ไม่เที่ยงจิตโลภนะเราสั่งห้ามมันว่าอย่าโลภมันก็ไม่เชื่อนะจิตไม่โลภเนี่ยเราชอบอยากให้มันอยู่นานๆมันก็ไม่อยู่เดี๋ยวมันก็โลภอีกละนี่คือเรียกอนัตตางั้นดูจิตดูใจก็จะเห็นเดี๋ยวก็เห็นอนิจจังเห็นอนัตตาอะไรเนี่ยแล้วแต่เราจะเห็นไม่ได้เจตนาจะเห็นหรอกมันสัญญามันไปหมายแล้วมันไปเห็นเอาเองนะค่อยๆฝึกงั้นถ้าคนไหนขี้โกรธเก่งอย่างหลวงพ่อตอนเป็นโยมเนี่ยหลวงพ่อขี้โกรธนะโกรธเรื่อยเลยไม่ได้โกรธตึงตังอะไรหรอกแต่ว่ามันหงุดหงิดนะอากาศร้อนๆแล้วลมมันนิ่งๆแค่นี้ก็หงุดหงิดแล้วนะอากาศกำลังหนาวแล้วลมหนาวพัดเยือกมาเนี่ยนะก็หงุดหงิดแล้วนะอยู่ในที่ที่แสงสว่างสบายเดินออกไปแดดกระทบเปลือกตาก็หงุดหงิดแล้วนะเนี่ยเป็นคนขี้โมโหขี้หงุดหงิดหลวงพ่อทำกรรมฐานง่ายๆเลยจิตหงุดหงิดแล้วรู้จิตหงุดหงิดแล้วรู้ไปเรื่อยๆถ้าเรารู้ตั้งแต่มันเริ่มหงุดหงิดมันจะไม่มีจิตโกรธแรงๆหรอกแต่ถ้ารู้ไม่ทันนะเดี๋ยวมันก็พัฒนาขึ้นมาเป็นโมโหเป็นโกรธแรงๆนะคนไทยใช้คำผิดนะคำว่าโมโหนะโมโหไม่ได้แปลว่าโกรธโมโหตัวโมหะนะโมโหผู้มีโมหะนะนี่โทสะอะไรเงี้ยอยู่ในกลุ่มนี้นี่เราเรียกผิดเราไปเรียกตัวโกรธนะว่าโมโหแล้ววันนี้โมโหแล้วนะอันนี้ไม่ถูกแล้วแต่ก็เรียกกันจนรู้เรื่องก็ใช้ได้แล้วนะแต่เราภาวนาเราก็อย่าไปเรียกจิตโกรธนะจิตโมโหนะจิตโกรธจิตมีโทสะแล้วเราเคยรู้ไปเราจะเห็นว่าจิตที่มีโทสะก็ไม่เที่ยงนะจิตที่ไม่มีโทสะก็ไม่เที่ยงจิตที่มีโทสะก็เป็นอนัตตาตั้งใจว่าจะไม่โกรธเดี๋ยวก็โกรธจิตที่ไม่มีโทสะก็เป็นอนัตตาเพราะตอนนี้สบายพอกระทบอารมณ์ใหม่โทสะขึ้นอีกแล้วเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะคนไหนขี้โลภก็เอาจิตโลภมาทำกรรมฐานคนไหนขี้โกรธก็เอาจิตโกรธมาทำกรรมฐานเหมือนเอาขยะมารีไซเคิลแล้วใช้ประโยชน์ใหม่ได้ไหนๆก็มีกิเลสแล้วแทนที่จะปล่อยให้มันแผดเผาเราแทนที่จะปล่อยให้มันแผดเผาเรานะเราไปใช้ประโยชน์จากมันซะเลยนะเอามาเป็นอุปกรณ์ทำกรรมฐานมาเป็นอารมณ์กรรมฐานนะฝึกไปเรื่อยๆนะอาจจะได้บรรลุมรรคผลก็ได้ไม่ต้องไปเข้าฌานก่อนหรอกนะแค่มีสมาธิชั่วขณะสมาธิชั่วขณะต้องฝึกนะวิธีฝึกสมาธิชั่วขณะก็คือทุกวันต้องแบ่งเวลาทำกรรมฐานในรูปแบบทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเช่นพุทโธพุทโธไปก็ได้พุทโธธัมโมสังโฆก็ได้นามาพาทาก็ได้สัมมาอรหังก็ได้อะไรก็ได้นะพุทธังสรณังคัจฉามิก็ได้หรือจะหายใจเอาก็ได้ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะต้องทำเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วเรารู้ทันจิตตัวเองทำกรรมฐานแล้วจิตหนีไปคิดรู้ทันนะจิตหลงไปรู้บ่อยๆนะตรงที่เรารู้ทันสภาวะจิตรู้ว่าจะเกิดจิตหลงมันจะดับเช่นเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอยู่เนี่ยพุทโธพุทโธไปพุทโธเนี่ยเป็นความคิดเอาไปทำวิปัสสนาไม่ได้นะพุทโธเป็นความคิดเรียกอารมณ์บัญญัติแต่ว่าเวลาเราพุทโธพุทโธไปแล้วเราสังเกตจิตนะ
เราเห็นจิตเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตรงนี้ทำวิปัสสนาได้นะเพราะตัวจิตนั้นมีสภาวะมันเป็นนามธรรมคำว่าพุทโธมันเป็นสมมติบัญญัตินะแต่ว่าเราอาศัยสมมติบัญญัติเนี่ยแหละแล้วมารู้จิตรู้ใจตัวเองอย่างนี้ไปอย่างนี้ได้เราก็พุทโธพุทโธไปสบายๆพอจิตมันหนีไปคิดเรื่องอื่นมันลืมพุทโธเราก็ได้รู้ไวๆนะเฮ้ยลืมพุทโธไปแล้วอย่างนี้เราก็จะกลับมาพุทโธใหม่ไม่ห้ามจิตจะหลงก็ไม่ห้ามแต่ว่าอย่าหลงนานเท่านั้นเองพุทโธเป็นความคิดเป็นเรื่องที่เราจงใจคิดถ้าเราไม่จงใจคิดพุทโธนะจิตมันก็หนีไปคิดของมันเองมันไปคิด100 เรื่อง1,000 เรื่อง10,000 เรื่อง100,000 เรื่องนะในเวลาสั้นๆนี้คิดสารพัดเรื่องเลยตรงนั้นเรียกว่าฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นที่เรามาหัดพุทโธพุทโธเนี่ยนะเพื่อไม่ให้จิตมันหนีฟุ้งซ่านไปที่อื่นหรอกเพียงแต่ว่าไม่ได้พุทโธแล้วบังคับจิตว่าต้องสงบอยู่กับพุทโธเราพุทโธพุทโธไปพอจิตลืมพุทโธหนีไปคิดเรื่องอื่นนะสักพักเดียวเราก็จะนึกได้เอ้ยนี่มันลืมพุทโธแล้วขาดสติไปแล้วนะต่อไปมันจะรู้ได้เร็วขึ้นพอเริ่มหนีไปคิดปุ๊บรู้ปั๊บหนีไปคิดปุ๊บรู้ปั๊บนะเนี่ยพุทโธพุทโธไปหนีไปคิดลืมพุทโธปั๊บรู้เลยนะเพราะมันเคยพุทโธจนชำนาญแล้วหรือเราเคยฝึกหายใจจนชำนาญนะจิตมันหนีไปคิดเรื่องอื่นมันลืมลมหายใจเพราะฉะนั้นสักพักหนึ่งเราก็นึกเอ้ยลืมลมหายใจไปแล้วนี่ขาดสติแล้วตรงที่เรารู้ทันว่าจิตมันหลงไปนะทีแรกนานๆถึงจะรู้ต่อมาพอรู้บ่อยๆสติมันเร็วขึ้นนะต่อไปพอมันหลงปุ๊บรู้ปั๊บหลงปุ๊บรู้ปั๊บเลยสติอัตโนมัติมันเกิดตรงเนี้ยตรงที่สติมันรู้ทันนะจิตหลงแล้วมันรู้ปุ๊บเนี่ยจิตมันจะเกิดสมาธิชนิดคณิกะสมาธิขึ้นจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นชั่วขณะนี้เราฝึกบ่อยๆหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้บ่อยๆคณิกะสมาธิของเราก็จะเริ่มถี่ขึ้นไม่ใช่รู้ตัวหนึ่งครั้งลืมตัวไปอีก3 ชั่วโมงแล้วรู้อีกครั้งอย่างนี้จับไม่ได้ว่าคณิกะสมาธิเป็นไงนะแต่ทีแรกก็หลงยาวหน่อยแล้วก็รู้หลงยาวแล้วก็รู้แต่มันก็เริ่มหลงสั้นลงแล้วรู้ได้เร็วขึ้นจนรู้ถี่ขึ้นมาตรงรู้ถี่ขึ้นมาเนี่ยนะใจเราจะค่อยๆตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาใจมันมีคณิกะสมาธิขึ้นมาแล้วงั้นค่อยๆฝึกนะอย่าดูถูกคณิกะสมาธิท่านที่บรรลุพระอรหันต์ส่วนใหญ่นั้นมาด้วยคณิกะสมาธินี่ไม่ใช่หลวงพ่อพูดเองนะอยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละนะพระส่วนใหญ่เป็นสุขวิปัสสกะนะท่านไม่ได้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงฌานอะไรกับใครเขาเท่าไหร่หรอกนะเป็นคนอย่างพวกเรานี้แหละแล้วก็หัดนะสังเกตสภาวะไปตรงที่รู้สภาวะตรงตามความเป็นจริงได้นะสติรู้สภาวะถูกต้องตามความเป็นจริงนะคณิกะสมาธิก็จะเกิดขึ้นอัตโนมัตินี่ถ้ามันเกิดถี่ขึ้นนะมันจะเหมือนใจเราเนี้ยทรงตัวตั้งมั่นอยู่ได้นานๆเนี่ยฝึกอย่างนี้นะแล้วมันจะเห็นนะสิ่งทั้งหลายล้วนแต่ผ่านมาแล้วผ่านไปนะสิ่งทั้งหลายมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปไม่เห็นอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยนะเห็นอยู่อย่างนี้แล้วไม่ต้องกลัวแล้วมรรคผลนิพพานไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วแต่ถ้านานๆเห็นทีไม่ได้กินหรอกกิเลสเอาไปกินหมดนี่ค่อยๆสังเกตเอานะสังเกตเอาทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เราทำได้จะดูกายก็ได้จะดูเวทนาก็ได้นี่เวทนาที่แนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้ฌานก็คือดูเวทนาทางใจจะดูจิตดูใจก็ได้แต่อย่าไปแทรกแซงบังคับจิตให้นิ่งให้ว่างอันนั้นเป็นสมถะถ้าจะดูจิตให้เกิดวิปัสสนานะก็ดูให้เห็นนะจิตโลภก็ไม่เที่ยงนะจิตไม่โลภก็ไม่เที่ยงจิตโกรธก็ไม่เที่ยงจิตไม่โกรธก็ไม่เที่ยงจิตหลงก็ไม่เที่ยงจิตรู้ก็ไม่เที่ยงจิตสงบก็ไม่เที่ยงจิตฟุ้งซ่านก็ไม่เที่ยงจิตหดหู่ก็ไม่เที่ยงไม่มีจิตไหนเที่ยงเลยค่อยๆรู้ค่อยๆดูไปนะไม่ต้องไปเข้าฌานถ้าเข้าฌานแล้วจะดูยากเพราะว่าเวลาเข้าฌานเนี่ยจิตจะเกิดจิตชนิดเดียวกันเนี่ยต่อเนื่องยาวนานมากเลยอย่างแล้วถ้าเราเข้าฌานตลอดคืนเงี้ย
จิตมันจะเกิดซ้ำๆๆๆกันเหมือนเดิมตลอดคืนเลยเราจะรู้สึกว่าจิตเที่ยงงั้นอย่างพวกฤาษีชีไพรนะทำสมาธิไปทำสมาธิมาเลยสอนบอกว่าจิตเป็นอัตตาอัตตาเนี่ยภาษาบาลีนะภาษาสันสกฤตบอกจิตเป็นอาตมันเคยได้ยินไหมเป็นอัตมันเป็นอัตตาเป็นอาตมันนี่เป็นพระเจ้าจิตนั้นเป็นพระเจ้าสำคัญผิดว่ามันมีอัตตามีอาตมันนี่เพราะทำสมาธิผิดถ้าทำสมาธิถูกนะก็จะไม่เห็นอย่างนั้นพวกที่เล่นฌานเล่นสมาธิเนี่ยนะแล้วเป็นต้นต่อของมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมีจำนวนมากเลยอย่างบางคนเข้าฌานได้นะเข้าอรูปฌานเข้ารูปฌานที่สี่นะแล้วน้อมจิตไปสู่เนวสัญญาจิตดับเหลือแต่รูปนะจิตดับพอจิตเกิดขึ้นมาเนี่ยขึ้นมานะจะระลึกชาติไปด้วยก็จะเห็นว่าก่อนที่จะมีจิตเนี่ยนะไม่มีอะไรเลยนั่นก็จะคิดว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันเกิดขึ้นลอยๆไม่มีเหตุหรอกแต่เดิมไม่มีแล้วก็มีขึ้นมาเฉยๆนี่มันก็มิจฉาทิฏฐินะบางพวกก็ระลึกไปโอ้ยเราเป็นพระพรหมนานมากอะไรอย่างเงี้ยนะคนอื่นตายไปเยอะแยะแล้วแต่เรานี่เที่ยงเราเป็นสยามภูนะเป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอะไรเงี้ยไปสังเกตดูมิจฉาทิฏฐิส่วนใหญ่นะมาจากการทำสมาธิที่ผิดนะนี่เราทำสมาธิให้ถูกทำสมาธิแล้วก็มีสติไว้คอยสังเกตคอยรู้คอยดูให้เห็นว่ากระทั่งจิตที่เป็นสมาธิก็เกิดดับเหมือนกันเกิดดับเกิดดับเกิดดับแล้วก็ฝึกตัวเองอย่าให้จิตมันหายไปถ้าจิตมันดับหายไปเลยนะคิดว่าบรรลุมรรคผลไม่ใช่อันนั้นเป็นพรหมลูกฟักเหลือแต่ร่างกายไม่มีจิตงั้นค่อยๆฝึกนะไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเย็นอะไรหรอกฝึกง่ายๆเลยถ้าเราเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าแล้วก็รู้เนื้อรู้ตัวอยู่จิตเป็นคนรู้คนดูได้แล้วก็ทำอย่างนี้ก็ได้เห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนไปจิตเป็นคนรู้คนดูเราก็ทำอย่างนี้ก็ได้เห็นร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งอะไรเงี้ยจิตเป็นคนรู้คนดูอย่างนี้ก็ได้นะหรือจะดูความสุขนะจิตเราสุขจิตมันทุกข์จิตมันเฉยๆอะไรเนี่ยค่อยๆรู้ไปทีแรกมันจะรู้สึกว่าเราสุขดูไปมันจะเห็นว่าความสุขกับจิตนั้นคนละอันกันนะไม่จะรู้เลยไม่ใช่เราสุขแล้วเพียงแต่ความสุขมันเกิดขึ้นแล้วจิตมันไปรู้เข้าความทุกข์เกิดขึ้นจิตไปรู้เข้าเนี่ยปัญญาก็เกิดเพราะฉะนั้นเราคอยรู้เวทนาในใจของเรานะดูแค่นี้ก็พอนะแค่นี้ก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ในวันหนึ่งข้างหน้าหรือถ้าโลภมากโกรธมากนะฟุ้งซ่านมากอะไรเนี่ยดูเวทนาแล้วมันไม่ถึงอกถึงใจนะก็ดูเจริญจิตตานุปัสสนาไปจิตมีราคะก็รู้จิตไม่มีราคะก็รู้จิตมีโทสะก็รู้ไม่มีโทสะก็รู้จิตมีโมหะก็รู้ไม่มีโมหะก็รู้ฝึกเรื่อยๆไปนะไม่ว่าเราจะฝึกจากกายหรือเวทนาหรือจิตเนี่ยเราทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ทั้งสิ้นนะอย่างในพระไตรปิฎกเนี่ยก็มีร่องรอยให้เราเห็นนะท่านที่เจริญกายานุปัสสนาจนถึงที่สุดแห่งทุกข์นะคือท่านพระอานนท์นะพระอานนท์เนี่ยจนถึงคืนสุดท้ายยังดูกายอยู่เลยที่จะบรรลุพระอรหันต์นะแล้วพอหมดความจงใจเนี่ยเอนกายลงนอนเนี่ยนะศีรษะไม่ทันถึงหมอนนะเท้าไม่ทันพ้นจากพื้นท่านนอนเตียงนะเอนตัวลงไปเนี่ยหัวไม่ถึงหมอนเท้าไม่หลุดจากพื้นเลยบรรลุพระอรหันต์ตอนที่เอนตัวลงไปมีสติไหมมีสติอัตโนมัติแล้วสมาธิอัตโนมัติมีแล้วมีปัญญาอัตโนมัติแล้วเห็นรูปมันเคลื่อนไหวแล้วนะเพราะฉะนั้นท่านบรรลุพระอรหันต์ตรงนั้นเพราะไม่มีโลภะเจตนาในตรงนั้นแล้วมันก็เกิดอริยมรรคอรหัตตมรรคของท่านขึ้นท่านที่บรรลุด้วยการดูเวทนานะอย่างท่านพระสารีบุตรท่านพระโมคคัลลาอะไรพวกนี้ท่านที่บรรลุด้วยการดูจิตเอาเนี่ยคือท่านพระอนุรุตท่านที่บรรลุด้วยจิตธรรมานุปัสสนาเนี่ยที่แน่ๆองค์หนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นสติปัฏฐานสี่เนี่ยเหมือนประตูเมืองสีด้าน
ฝึกให้มันช่ำชองเพียงอันใดอันหนึ่งถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้นะอันนี้ในตำรับตำรามีอยู่ในการปฏิบัติจริงมีอยู่อย่างอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะหลวงพ่อเชื่อว่าหลวงปู่ดูลจบนะเป็นความเชื่อนะไม่ได้ผิดก็เชื่ออย่างนี้ไม่ได้โฆษณาว่าท่านเป็นพระอรหันต์ท่านเรียนจากหลวงปู่มั่นเรียนจากหลวงปู่มั่นแล้วท่านเข้าใจธรรมะเบื้องต้นเท่านั้นเองหลวงปู่มั่นสอนท่านพุทโธพิจารณากายเนี่ยท่านทำอยู่นะแล้วได้ธรรมะขั้นต้นขั้นที่หนึ่งเลยกลับมาหาหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นสอนท่านดูจิตเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าคนไหนพร้อมจะดูจิตนะครูบาอาจารย์ท่านก็สอนให้ดูจิตไปเลยไม่ใช่ว่าต้องดูกายในขั้น1 2 3อะไรอย่างเงี้ยนะไม่จำเป็นหรอกแต่ละคนมีลีลาเฉพาะตัวแล้วแต่จริตนิสัยแล้วแต่วาสนาบารมีแต่ละคนไม่เหมือนกันทางใครทางมันนี่พวกเราเรียนกรรมฐานเราคิดว่ากรรมฐานมีทางเดียวต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ถ้าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้มันยึดถือมากไปในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่หรอกกรรมฐานเนี่ยมันทางใครทางมันแต่ทางนั้นเนี่ยต้องอยู่ในหลักของอริยมรรคอยู่ในหลักของสติปัฏฐานอย่างหลวงพ่อเรียนจากหลวงปู่ดูลเนี่ยหลวงพ่อเห็นชัดเลยหลวงปู่ดูลสอนลูกศิษย์แต่ละองค์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีทั้งองค์ทั้งคนนะทั้งฆราวาสทั้งพระมีท่านสอนแต่ละองค์แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันเลยบางคนเนี่ยท่านให้พุทโธนะเริ่มมาจากสมถะด้วยการพุทโธบางองค์ท่านให้ดูกระดูกนะเริ่มจากการดูกระดูกบางคนเนี่ยใช้คำว่าบางคนท่านให้ดูผมเส้นเดียวนะมันท่านสอนต่างกันนะแต่สิ่งที่ได้เหมือนกันคือได้สมาธิขึ้นมานะตรงที่ได้สมาธิแล้วเนี่ยก็เข้ามาเรียนจะสอนวิปัสสนาต่อให้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนเจริญปัญญาด้วยการดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมนะแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเนี่ยค่อยๆดูทางใครทางมันนะไม่ใช่มีหลักสูตรแน่นอนตายตัวต้องอย่างนี้เท่านั้นถึงจะถูกต้องอย่างนี้เท่านั้นถึงจะถูกนี่เป็นความยึดถือมากเกินไปแต่ละคนจริตนิสัยแตกต่างกันพระพุทธเจ้าถึงสอนธรรมะแตกต่างกันตั้งมากมายกรรมฐานมีตั้งเยอะตั้งแยะเพราะว่าจริตนิสัยคนต่างกันไม่ใช่ต้องเหมือนกันหมดทุกคนนะอย่างพวกเราเนี่ยได้ยินว่าหลวงพ่อทำสมถะด้วยอานาปานสตินะหลวงพ่อเจริญวิปัสสนาด้วยจิตตานุปัสสนานะให้การดูจิตดูใจเอาแล้วเราจะต้องเรียนอย่างหลวงพ่อไหมไม่จำเป็นนะหลายคนหลวงพ่อก็ให้ดูกระดูกด้วยซ้ำไปบางคนหลวงพ่อก็เริ่มต้นนะให้ดูกระดูกนะให้ดูร่างกายให้พิจารณากายคตาสติผมขนเล็บฟันหนังอะไรเงี้ยนี่เป็นเรื่องของสมถะนะแต่พอจิตมันมีเรี่ยวมีแรงนะบางคนให้ดูจิตไปนะจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้ก็ได้สมาธิขึ้นมาเหมือนกันงั้นทางใครทางมันนะคุณแม่น้อยแม่ชีพิมพานะท่านอยู่กับหลวงปู่เทศนะจริงท่านภาวนามานานนักหนาแล้วท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังท่านบอกว่าหลวงพ่อพูดภาษาอีสานไม่เป็นนะแต่ว่าเนื้อหาก็คือคนหลายๆคนจะไปกินน้ำบ่อเดียวกันเดินทางเดียวกันนะแต่ไม่เหยียบรอยกันอันนี้แหละคือหลักของธรรมะเดินในทางเดียวกันคือเดินอยู่ในเอกายนามรรคในทางที่พระพุทธเจ้าสอนในเอกายนามรรคทางสายเอกสายเดียวคือเดินในทางของสติปัฏฐานและแต่ละคนไม่เหยียบรอยกันคือทางใครทางมันแต่อยู่ในหลักวิชาอันเดียวกันแล้วก็ไปกินน้ำบ่อเดียวกันคือไปถึงพระนิพพานที่เดียวกันงั้นไม่ใช่ทุกคนต้องทำเหมือนกันนะจริตนิสัยเป็นไงสังเกตตัวเองเอาทำสมาธิแบบไหนแล้วสงบก็เอาอย่างนั้นแหละเจริญปัญญาดูรูปหรือดูนามดูนามก็จะดูเวทนาหรือจะดูกุศลอกุศลอะไรเงี้ยถนัดอันไหนก็เอาอันนั้นไม่ต้องเรียนแบบกันทางใครทางมัน
แต่สุดท้ายมันก็ลงไปที่เดียวกันเนี่ยพยายามฝึกนะทุกวันนะพยายามฝึกเข้ารักษาศีลห้าไว้อย่าไปยุ่งกับอบายมุขทั้งหลายมีแต่เสื่อมคบคนที่ดีๆไว้ถ้าสังเกตนะในมงคลนะเราอยากมีชีวิตที่เป็นมงคลนะมงคล38ประการนะเริ่มมาจากไม่คบคนพาลคบบัณฑิตงั้นมงคลทั้งหลายเนี่ยมันเริ่มมาจากการคบคนถ้าคบคนไม่ดีก็เป็นอัปมงคลแน่ชีวิตถ้าคบคนดีเป็นมงคลแน่แล้วความดีต่างๆเนี่ยจะงอกงามขึ้นไปงั้นเลือกคบคนนะแล้วก็ภาวนาแบ่งเวลาภาวนาทุกวันตอนแรกจิตไม่สงบฝึกให้สงบแล้วก็คอยรู้ทันสภาวะจิตก็จะตั้งมั่นแล้วเนี่ยเจริญสติในชีวิตจริงๆนี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ความรู้สึกเกิดอะไรขึ้นมารู้ทันไปจะเห็นทุกอย่างเกิดแล้วดับทุกอย่างบังคับไม่ได้นะคนจริงก็ได้ของจริงคนดีแต่พูดไม่มีทางได้ดีของจริงหรอกนะนักปฏิบัติจำนวนมากนะดีแต่พูดธรรมะกันแจ้วให้ลงมือทำจริงๆไม่ค่อยทำเท่าไหร่หรอกทำน้อยพูดเยอะทำน้อยมันถึงไม่ค่อยจะได้ดีกันเท่าไหร่แต่คนไหนทำจริงก็จะได้ของจริงอดทนทีแรกล้มลุกคลุกคลานเป็นเรื่องธรรมชาติอดทนไว้ภาคเพียรไปถึงวันหนึ่งมันก็ดีขึ้นมาแล้ววันนี้สมควรแก่เวลาเลยไป6 นาทีวันนี้นั้นธรรมะมันยืดยาวมันไม่จบเอาแค่นี้พอนะ